สวัสดีชาวพลพรรคนักปรุงครับคุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเมนูไก่นะฮะที่มีแฮมมีชีสสอดไส้อยู่ด้านในแล้วก็เคลือบด้วยเกล็ดขนมปังกรอบๆนะครับหลายๆคนต้องคุ้นเคยกับเมนูนี้อย่างแน่นอนครับชิคเก้นกอร์ดองเบลอครับซึ่งวันนี้ผมจะเอาเจ้าเมนูนี้ครับมาดัดแปลงให้อยู่ในรูปแบบของแซนด์วิชรับรองว่าอร่อยที่สำคัญรับประทานและอิ่มท้องแน่นอนครับแน่นอนนะครับว่าในการทำแซนด์วิชนะครับขนมปังเป็นสิ่งที่สำคัญมากทีเดียวครับในปัจจุบันนะครับเราจะมีขนมปัง Royal แผ่นหนานะครับซึ่งตัวที่ปนใช้วันนี้จะเป็น Royal Whole Wheat ครับผิวเนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยจะเนียนเหลือเกินนะครับดังนั้นคนที่อาจจะไม่คุ้นเคยกับการรับประทานอะไรก็ตามที่เป็นลักษณะโฮลวีตนะครับก็จะไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะว่ามันนุ่มแล้วมันก็มีเนื้อสัมผัสที่เนียนเหลือเกินนะครับถ้าเทียบกับการกินข้าวเนี่ยก็จะเหมือนเป็นการกินข้าวกล้องข้าวซ้อมมือนะครับจริงๆแล้วเวลาที่เราจะทำแซนด์วิชนะครับเราก็สามารถใช้ขนมปังแบบนี้เลยก็ได้นะครับโดยไม่ต้องปิ้งแต่อย่างใดแต่วันนี้พลจะเพิ่มความพิเศษนิดนึงให้เขามีแบบว่าด้านหนึ่งกรอบๆนะครับแล้วก็มีรสของชีสนะครับเราจะใช้ชีสพาร์เมซานตัวนี้พลขูดไว้เรียบร้อยแล้วชั่งน้ำหนักดูนะครับใช้ประมาณ25 กรัมเสร็จแล้วเราก็จะมีนี่ครับเนยซึ่งเนยของเราเนี่ยเป็นเนยที่อยู่ที่อุณหภูมิห้องแล้วนะครับกดนิดนึงให้เขานุ่มๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เจ้าชีสพาร์เมซานเนี่ยลงไปผสมนะครับคนให้เข้ากันดีก่อนเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาเจ้าเนยตัวนี้ครับทาลงบนขนมปังครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเราทำเยอะๆนะฮะผมแนะนำเลยว่าเราสามารถเข้าเตาอบได้แต่วันนี้เราทำ2คู่นะครับเราใช้กระทะใบนี้ครับในการย่างเราใช้ความร้อนต่ำๆนะครับและกระทะที่ผมใช้ในการย่างขนมปังนะครับผมใช้เป็นกระทะนอนสติ๊กครับต้องบอกว่ากระทะตัวนี้รุ่นนี้นะครับตัวเคลือบเขาค่อนข้างจะหนาทีเดียวดังนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะใช้ในการจีเราจะใช้ในการผัดรวมถึงใช้ในการทอดนะครับไม่ต้องห่วงเลยว่าตัวเคลือบจะหลุดออกมานะครับวันนี้ใบใหญ่ผมจะใช้สำหรับการนะครับการจีขนมปังนะฮะให้ด้านนอกเนี่ยมีผิวกรอบไปเรื่อยๆนะครับส่วนใบเล็กเราจะใช้สำหรับการทอดครับแล้วก็ใส่น้ำมันไว้แล้วครับพอพลิกขึ้นมานี่นะฮะเห็นไหมครับชีสพาร์เมซานเนี่ยครับเขาก็จะละลายเป็นแผ่นแบบกรอบๆสีสวยเชียร์อีกด้านหนึ่งเราไม่ต้องย่างนานนะครับเพราะว่าคนยังอยากให้แบบด้านในนุ่มๆอยู่นะครับถ้าอยากให้ชีสละลายสวยๆนะฮะแล้วสีไม่เข้มมากเกินไปเทคนิคคือใช้ไฟต่ำๆครับผมกลับมาดูที่ชิ้นเนื้อของเรานะครับวันนี้เพื่อให้แบบเป็นเมนูที่ดีต่อสุขภาพอย่างแท้จริงนะครับผมจะใช้เป็นอกไก่นะฮะเราใช้มีดนะครับแล่อกไก่ให้บางลงหลังจากนั้นก็ทุบเบาๆเพื่อให้เขามีความหนาเท่าๆกันครับแล้วครับปรุงรสง่ายๆเลยด้วยเกลือพริกไทยชุบแป้งสาลีครับเคาะแป้งส่วนเกินออกด้วยนะครับหลังจากนั้นเราก็ชุบลงในไข่แล้วก็เกล็ดขนมปังนำลงไปทอดในน้ำมันที่180องศาเซลเซียสทอดจนสุกดีครับใช้เวลาประมาณ3นาทีขนมปังของเราก็ใช้ได้แล้วเช่นเดียวกันครับเดี๋ยวเรามาเตรียมซอสกันนะครับซอสของผมเนี่ยง่ายๆเลยครับ2อย่างมายองเนสใช้มายองเนสแบบที่ไม่หวานนะครับแล้วก็มีมัสตาร์ดครับผมไก่ของเราสุกแล้วนะครับตักออกจากน้ำมันนะครับแล้วก็พักให้เย็นลงเล็กน้อยกลับมาดูที่ตัวขนมปังของเรานะฮะเราทาซอสนะครับทาบนด้านที่ไม่มีส่วนประกอบของชีสผักสลัดครับอันนี้ผมใช้เป็นผักคอสตามด้วยไก่ทอดนะครับแฮมครับผมตามมาด้วยชีสครับผมแล้วก็ปิดด้วยขนมปังอีกแผ่นหนึ่งครับเราจะเสิร์ฟทั้งคู่แบบนี้เลยก็ได้นะครับหรือถ้าเผื่อใครรู้สึกว่ารับประทานยากจะหั่นครึ่งก็ได้เช่นเดียวกันครับน่าทานมากๆครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ลองนำไปทำกันดูนะครับต้องบอกว่าเป็นรสชาติของชิคเก้นคอร์ดองเบอร์นะครับในรูปแบบของแซนด์วิชและด้านนอกเนี่ยก็กรอบแล้วก็หอมไปด้วยรสชาติของชีสพาร์เมซานครับพลพักนักปรุง